สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมารับซื้อเจ้า Toyota Vios นะครับที่ชลบุรีนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ Toyota Vios ปี 2013 นะฮะทานโทษนะครับลูกค้ารู้จักเราได้ไงครับผมก็เอ่อมีมีพี่ที่รู้จักเคยขายให้นะครับแนะนำมาครับผมก็เป็นลูกค้าที่เราเคยซื้อแล้วก็บอกต่อแล้วเราก็มาบริการลูกค้าถึงที่นะครับผมค่าโอเคไหมฮะราคาโอเคครับครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเราไปลองรถกันนะครับว่าการใช้งานช่วงล่างการขับขี่แอร์ระบบเกียร์เป็นยังไงนะครับผมช่วงล่างดีครับแอร์เย็นไม่มีช่วงล่างดังเลยรถดูแลดีครับเดี๋ยวเราไปเก็บเบาะเก็บฟิล์มอาจจะต้องเปลี่ยนจอ Android เพราะว่านี่มันหมดสภาพแล้วนี่ติดครับ